วันนี้คุณแม่ไม่ได้สอนนะที่นี่เดี๋ยวหลวงพ่อเทศเสร็จแล้วไปคุณแม่ไปบ้านจิตสบายธรรมะนะฟังมากๆก็เสียเวลานะบางทีฟังเยอะไปต้องภาวนาเราฟังธรรมเพื่อให้รู้หลักของการปฏิบัตินะพอรู้แล้วต้องต่อสู้เอาครูบาอาจารย์แต่ก่อนไม่ได้สอนเยอะคนหนึ่งนะสอนไม่กี่ประโยคแล้วสิ่งที่ท่านสอนเนี่ยคือหลักของการปฏิบัตินะสมัยก่อนหลวงพ่อยังเคยแปลกใจเวลาเราไปหาครูบาอาจารย์นะท่านสอนแล้วเรามาภาวนาตอนเราส่งกันบ้านนะมันเหมือนคนละเรื่องกันแล้วบางทีคนสองคนฟังธรรมะจากครูบาอาจารย์พร้อมๆกันนะต่างคนต่างปฏิบัติเอามาคุยกันก็ไม่เหมือนกันเมื่อเช้าก็มีพวกทิศมาถามเหมือนกันเรื่องคล้ายๆอย่างนี้หลวงพ่อก็เล่าให้ฟังว่าปกติครูบาอาจารย์จะสอนหลักของการปฏิบัติให้เราแล้วเราต้องไปทำเอาเองหลักปฏิบัตินั้นมีอันเดียวเลยหลักของสติปัฏฐานเรื่องสมถะเรื่องวิปัสสนาอะไรนะละเอียดลงไปก็เรื่องรูปนามขันธ์ห้าอายตนะหกอะไรธาตุ18อะไรเรียกวิปัสสนาภูมิแต่ท่านไม่ได้ใช้ศัพท์อย่างนี้อันนี้เป็นพวกปริยัติครูบาอาจารย์จะสอนง่ายๆอย่างถ้าเริ่มต้นเลยนะไปพุทโธประโยคเดียวที่สอนไปพุทโธพุทโธไปทำอะไรก็ไม่บอกนะจะพุทโธเนี่ยจิตใจจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยไม่บอกอะไรสักอย่างอยู่ๆก็สั่งบอกให้ไปพุทโธแต่ละคนก็ไปพุทโธพุทโธกันบางคนพุทโธไปหน่อยนึงไม่เห็นประโยชน์อะไรก็เลิกไปวันหลังก็ไปถามอีกผ่านไปปีหนึ่ง2 ปีไปถามใหม่ครูบาอาจารย์บอกไปพุทโธเอาพูดอย่างเดิมอ่ะบางคนพุทโธพุทโธถูกเนี่ยทำยังไงจะถูกพุทโธถูกเป็นยังไงพุทโธไม่ถูกเป็นยังไงท่านก็ไม่ได้สอนคน100 คน1,000 คนมันถูกขึ้นมาคนหนึ่งถ้าถูกแล้วท่านก็สอนต่อให้พิจารณากายไปอะไรเงี้ยนานๆพูดทีหนึ่งนะไม่สอนเยอะตอนหลวงพ่อไปเรียนครูบาอาจารย์แล้วบอกให้หลวงปู่ดูลบอกหลวงพ่อคำเดียวนะประโยคเดียวอ่านจิตตนเองเนี่ยคีย์เวิร์ดที่ท่านสอนจริงๆอ่านจิตตนเองจิตอยู่ที่ไหนไม่บอกจะอ่านยังไงจะเอาอะไรไปอ่านไม่บอกอ่านไปเพื่ออะไรไม่บอกสักอย่างนะเวลาเราลงมือภาวนานะเราก็ต้องคลำเอาทำไงท่านบอกให้ดูจิตตัวเองอ่านจิตตัวเองจะอ่านได้ยังไงเนี่ยก็ต้องใช้สติใช้ปัญญานะคลำทางเอาผิดบ้างถูกบ้างนี่หลวงพ่อเคยอ่านพระไตรปิฎกเคยบวชที่วัดชลประทานกับหลวงพ่อปัญญาในพระไตรปิฎกก็พูดถึงขันธ์ห้าพูดถึงอะไรเงี้ยฟังไม่รู้เรื่องอ่านแล้วไม่รู้เอาไปภาวนาได้ไงก็รู้อยู่
ไม่มีคนไม่มีสัตว์ไม่มีเราไม่มีเขามีแต่ขันธ์ห้าอะไรเงี้ยแล้วยังไปภาวนาไงไม่รู้ตอนไปบวชที่วัดชลประทานนะท่านให้ทำวัดเช้าทำวัดเย็นนะใช้บทสวดมนต์แปลหลวงพ่อเลยชอบบทสวดมนต์แปลมากกว่าบทสวดมนต์ธรรมดาสวดธรรมดาได้แต่ความสงบนะเหมือนนกแก้วนกขุนทองท่องไปนะใจสงบมีประโยชน์ไหมมีได้ความสงบแต่สวดมนต์แปลนะมันทำให้เราได้ปัญญาด้วยโดยเฉพาะอย่างยิ่งบทธรรมวัดเช้านะสุดยอดเลยพอหลวงปู่ดูลท่านสั่งหลวงพ่อบอกว่าให้ไปอ่านจิตตนเองนะหลวงพ่อไม่รู้จะอ่านยังไงนะทำอะไรไม่ถูกหลวงพ่อก็นั่งสมาธิไปก่อนหายใจเข้าพุทหายใจออกโทจิตใจก็ไม่ว้าวุ่นพอจิตใจไม่ว้าวุ่นนะก็พิจารณาลงไปจิตอยู่ที่ไหนจิตต้องอยู่ในกายนี่แหละนี่ในตัวเราเนี่ยเคยสวดมนต์นะรู้ว่าตัวเรามีขันธ์ห้าก็เลยดูไปทีละขันธ์นะว่ารูปเนี่ยรูปูปาทานขันโธขันธ์นั้นเป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นคือรูปจิตมันอยู่ในรูปหรือเปล่ารู้ว่าจิตอยู่ในร่างกายแต่มันอยู่ตรงไหนในร่างกายทำสมาธิดูลงไปที่เส้นผมเส้นผมก็สลายไปก็ไม่เห็นจิตขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูกนะดูมันสลายไปหมดนะแต่ดูไปก็ยังไม่เข้าใจนะรู้อย่างหนึ่งว่าจิตอยู่ในร่างกายแต่ไม่รู้มันอยู่ตรงไหนในร่างกายสงสัยจิตฐานของมันอยู่ที่ไหนเที่ยวหาสุดท้ายก็รู้ว่าจิตอยู่ในกายแต่ไม่ได้อยู่ตรงไหนในกายเนี่ยฟังพิลึกเรายังไม่เห็นจิตชัดเจนก็ดูต่อไปนะหรือจิตอยู่ในเวทนาเวทโนปาทานขันโธนะเนี่ยเวทนาขันธ์นั้นเป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นคือเวทนาก็ดูลงไปในความสุขก็ไม่มีจิตในความทุกข์ก็ไม่มีจิตหรือที่ว่าจิตอยู่ในความคิดตอนนั้นยังไม่เข้าใจนะที่ว่าสังขารนะคือความคิดที่จริงความคิดก็เป็นตัววิตกนะอยู่ในสังขารเหมือนกันแต่เรื่องที่คิดนะไม่ใช่สภาวะธรรมนะเรื่องที่คิดไม่ใช่รูปธรรมไม่ใช่นามธรรมไม่ใช่สังขารเรื่องราวที่คิดเป็นบัญญัติอาการที่จิตคิดนะมีสภาวะรองรับเป็นสังขารอย่างหนึ่งเรียกวิตกนะตอนนั้นหรือว่าจิตอยู่ในความคิดก็จงใจคิดนะพุทโธสุโธกรุณามหันนโวพระพุทธเจ้าผู้บริสุทธิ์มีพระกรุณาดังห้วงมหันนบบทนี้ก็อยู่ในธรรมวัดเช้าพอคิดพุทโธสุโธนะก็เห็นกระแสของความคิดนะไหลออกมาจากความว่างที่กลางอกนะกระแสของความคิดไหลขึ้นมาพอขึ้นมาแล้วก็สลายหายไปในความว่างมันเกิดจากว่างแล้วก็สลายลงในว่างตรงที่คิดพุทโธสุโธนะปรากฏพอรู้เห็นความคิดเกิดขึ้นแล้วมันดับปั๊บเนี่ยจับได้แล้วอ๋อจิตก็คือไอ้ตัวผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานนั่นเองพอเจอตัวนี้นะโอ้ตัวนี้เราทำมาได้ตั้งแต่10 ขวบแล้วนั่งสมาธิได้จิตผู้รู้มาตั้งแต่10 ขวบทีแรกก็นั่งไม่รู้หรอกว่าได้จิตผู้รู้ตอน10 ขวบนะไฟไหม้ใกล้ๆบ้านตกใจก็จะวิ่งไปบอกพ่อก้าวที่1ตกใจก้าวที่2ตกใจพอก้าวที่3นะสติรู้ทันความตกใจนะความตกใจดับปั๊บไป
จิตผู้รู้ก็โดดเด่นขึ้นมาเลยได้ตัวรู้ขึ้นมาคราวนี้ไม่ตกใจแล้วก็เห็นร่างกายมันเดินไปบอกผู้ใหญ่เห็นผู้ใหญ่ตกใจเห็นผู้ใหญ่วิ่งไปวิ่งมาเราเป็นคนดูเฉยๆเนี่ยพอมาบริกรรมพุทโธสุโธกรุณามหันนโวนะไอ้จิตผู้รู้มันก็ตัวเดียวกันแล้วต่อมานั่งสมาธินะก็เข้ามาที่ตัวจิตผู้รู้ได้นะตั้งแต่เด็กๆเพราะว่าจิตผู้รู้มันก็คือตัวนี้เองไอ้จิตตัวนี้เองที่หลวงปู่จะให้เราดูหลวงพ่อก็เลยไปเฝ้าดูอยู่ที่ตัวผู้รู้นะจ้องอยู่อย่างนั้นนะเสียเวลาไป3 เดือนทำผิดนะท่านบอกให้อ่านจิตตนเองท่านไม่ได้บอกให้ไปเพ่งจิตตนเองเห็นไหมคำพูดคำเดียวเท่านั้นการปฏิบัตินะคนละที่คนละทางเลยระหว่างการเพ่งจิตตนเองกับการอ่านจิตตนเองนั้นคนละเรื่องกันอย่างเอาหนังสือมาเล่มหนึ่งเรามานั่งเพ่งหนังสือจิตใจมันก็เป็นแบบหนึ่งนะอ่านหนังสือจิตใจเราก็เป็นอีกแบบหนึ่งอ่านหนังสือนะอย่างอ่านนิยายเดี๋ยวก็มีราคะเดี๋ยวก็มีโทสะเดี๋ยวก็มีโมหะเดี๋ยวเบิกบานเดี๋ยวเศร้าหมองนะจิตใจมันแกว่งไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นการอ่านจิตตนเองไม่ใช่ไปทำจิตให้นิ่งๆให้จิตมันทำงานไปแล้วเรามีสติตามรู้ความเปลี่ยนแปลงของมันไปแต่ทีแรกไม่เข้าใจคิดว่าท่านให้ดูจิตก็ไปเพ่งอยู่ที่ตัวจิตนะเสียเวลา3 เดือนขึ้นไปกราบหลวงปู่ผมดูจิตได้แล้วหลวงปู่ยิ้มท่านก็ถามแล้วจิตเป็นยังไงท่านถามไปอย่างนั้นนะความจริงหลวงปู่ดูลนะเราไม่ต้องพูดเลยนะท่านรู้จักเรามากกว่าที่เรารู้จักตัวเองซะอีกแต่ท่านถามเพื่อจะสอนนะก็บอกท่านว่าจิตมันวิจิตรพิสดารครับมันทำงานได้สารพัดเลยแต่ผมสามารถจัดการจนกระทั่งจิตมันตั้งมั่นเด่นดวงอยู่ทั้งวันเลยเนี่ยท่านก็พูดอีกประโยคเดียวให้ไปอ่านจิตจิตมีหน้าที่คิดนึกปรุงแต่งให้ไปอ่านมันไม่ใช่ให้ไปทำจิตให้นิ่งนี่ท่านสอนแค่นิ่งเราก็ต้องมาทำต่อรู้แล้วว่าทำผิดแล้วค่อยๆมาสังเกตระหว่างการเพ่งกับการอ่านมันต่างกันยังไงการเพ่งเนี่ยจิตเราเข้าไปบังคับแทรกแซงจิตใจตัวเองการอ่านก็คือเมื่อตาหูจมูกลิ้นกายใจกระทบอารมณ์นะเกิดความเปลี่ยนแปลงขึ้นที่จิตอย่างตาเห็นรูปสวยๆจิตชอบเป็นรูปน่าเกลียดน่ากลัวจิตไม่ชอบเห็นหมาบ้าวิ่งมาจิตกลัวอะไรเงี้ยได้ยินเสียงเพลงนี้เพราะๆชอบแต่หลวงพ่อไม่ชอบฟังเพลงนะสิ่งที่หลวงพ่อชอบนะคือเสียงธรรมชาติเสียงลมพัดใบไม้เสียงน้ำไหลอะไรเงี้ยชอบอย่างนี้ได้ยินแล้วจิตรวมจิตสงบง่ายนี่หูเราได้ยินเสียงใจเราชอบรู้ว่าชอบเวลาได้ยินเสียงเพลงนะได้ยินนิดๆหน่อยๆยังพอไหวพอได้ยินมากๆรำคาญมันจะมาร้องอะไรจิตมันจะรำคาญนะเมื่อก่อนพอจิตรำคาญเราก็ไม่ฟังแต่ตอนนี้เปลี่ยนนะพอจิตมันมีได้ยินเสียงมันชอบรู้ว่าชอบมันรำคาญรู้ว่ารำคาญอย่างนี้ถึงเรียกว่าอ่านจิตตนเองจมูกได้กลิ่นลิ้นกระทบรสกายกระทบสัมผัสก็ใช้หลักเดียวกันให้มันกระทบไปพอกระทบแล้วมีความเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้นที่จิตใจนะมีสติรู้ทันอย่างเราได้กลิ่นหอมเงี้ยใจเราชอบรู้ว่าชอบได้กลิ่นเหม็นใจไม่ชอบรู้ว่าไม่ชอบอย่างเวลาเราอยู่บ้านนะเราได้กลิ่นอะไรเน่าๆนะใจเราไม่ชอบนะแล้วเราก็สงสัยเกิดความสงสัยต่อว่าตัวอะไรมาตายในบ้านนะ
เราก็มีสติรู้ว่าสงสัยเราก็ไปเที่ยวหาเผื่อจิ้งจกตุ๊กแกอะไรมันตายในบ้านหนูมาตายในบ้านตอนไปภาวนาตามวัดป่าพอได้กลิ่นเน่าๆเนี่ยจะไม่คิดถึงสัตว์ตายนะคิดรู้ผีมันมาว่ะหลวงพ่อเป็นคนกลัวผีนะเมื่อก่อนนะเดี๋ยวนี้เฉยๆแล้วผีเป็นเกลือกันเวลาอยู่ตามวัดป่ากลางคืนอยู่คนเดียวมืดๆอะไรเงี้ยนะลมพัดใบไม้ดังแกลกแกลกกลากกลากบรรยากาศมันให้อ่ะเงียบๆไม่มีผู้มีคนบางทีได้ยินนะเหมือนคนเดินแบกหญ้ามาลุยหญ้ามาแกลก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 มาตอนเช้าถึงไปเห็นเวลาที่ลมมันพัดผ่านทุ่งหญ้านะลมมันบางทีไม่ได้มาเป็นก้อนใหญ่ๆนะมันมาเป็นกลุ่มเล็กๆนะมันพุ่งไปชวัดเฉวียนไปตามยอดหญ้าเหมือนคนเดินลุยเลยนะเนี่ยเรากลัวผีเราก็มโนว่าผีเดินมาแล้วอะไรเงี้ยใจมันกลัวได้ยินเสียงแล้วใจมันกลัวนะพอภาวนาเป็นเราก็รู้ว่าใจมันกลัวความกลัวมันก็ดับนะได้ยินเสียงใจเกิดความกลัวรู้ว่ากลัวใจก็หายกลัวแล้วก็ฟังใหม่มันเสียงอะไรแน่มีคราวหนึ่งพระท่านให้ไปอยู่กุฏิตรงทางเข้าป่าช้าเลยอยู่บนเนินเขาขึ้นไปนะแล้วก็ข้างในเป็นป่าช้ากลางคืนเราอยู่คนเดียวว่าภาวนาได้ยินเสียงใครมันเดินเข้าไปในป่าช้านะหายเข้าไปแล้วนานนะแล้วก็ได้ยินเสียงเดินออกมาจากป่าช้าคราวนี้มีหลายเสียงเลยนะเดินมาอยู่ใต้ถุนกุฏิเราแล้วก็กัดฟันดังกรอดโอ้เสียวไส้ผีมันคงเอากระดูกมากัดเล่นนะกลัวนะกลัวรู้ว่ากลัวแล้วเป็นไงรู้ว่ากลัวแล้วก็กลัวอีกเพราะยังคิดเติมลงไปโอ้ผีมาแน่ๆเลยรอบนี้สุดท้ายกลัวมากๆนะตัดใจเอาไฟฉายไปส่องโอ้ยหมามันเข้าไปเอาไอ้ที่เข้าไปไหว้ผีในป่าช้าพวกเศษอาหารเลยนะออกมาเคี้ยวหมามันไม่กลัวผีฮะทำไมเรากลัวผีหมามันก็มีรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเหมือนเราอ่ะมันไม่กลัวผีมันเข้าไปแย่งของผีมากินได้เอาวะลองดูสักทีออกจากกุฏินะถือไฟฉายเดินเข้าป่าช้าบ้างไปถึงหน้าป่าช้านะใจยังเข้มแข็งอยู่เดินเข้าไปหน่อยนึงใจชักฝ่ออีกแล้วชักฝ่อหยุดก่อนตั้งหลักก่อนเข้มแข็งแล้วก็เดินต่ออะไรคราวนี้เคยชินก็เลยเดินเฉยๆเนี่ยจิตมันมโนเอานะชอบจินตนาการหลอกตัวเองเราภาวนานะคอยสังเกตเวลาตาหูจมูกลิ้นกายใจกระทบอารมณ์อย่างใจเราคิดเรื่องผีนะใจก็เกิดความกลัวอันนี้เป็นการกระทบอารมณ์ทางใจเราคิดเอาเองจิตใจเกิดความรู้สึกกลัวให้รู้ว่ามันกลัวนะแล้วก็ฝึกตัวเองไปส่วนที่ว่ากลัวแล้วเดินเข้าไปดูอะไรเนี่ยอันนี้ไม่ใช่หลักวิปัสสนาอะไรหรอกเป็นการฝึกตัวเองให้มันเข้มแข็งมากขึ้นนะถ้าหลักของวิปัสสนาก็คือหูได้ยินเสียงนะก็รู้ว่านี่แค่เสียงสักแต่ว่าเสียงใจแปลความหมายแล้วก็เกิดความกลัวนะก็รู้ว่ากลัวอะไรเงี้ยก็เห็นเสียงเกิดแล้วก็ดับความรู้สึกกลัวเกิดแล้วก็ดับเนี่ยจิตใจที่กลัวก็เกิดดับไปด้วยอย่างนี้ก็เรียกเราทำวิปัสสนาแต่ตรงที่เราลุยเข้าไปในป่าช้านะอันนี้เป็นการฝึกตัวเองให้ใจมันแข็งขึ้นไม่เชื่ออะไรงมงายไปดูของจริงเวลาเข้าไปในป่าช้าไม่เคยเจอผีเลยนะเพราะว่าจริงๆผีไม่ได้อยู่แค่ในป่าช้าที่ไหนก็มีนะที่ไหนก็มี
บางทีก็อยู่ในบ้านนะบ้านเรานั่นแหละก็อยู่ได้ที่จริงเขาอยู่ได้ทุกที่แหละนะนี่ถ้าเรากลัวทำไมเราต้องกลัวผีในป่าช้าเพราะเราคิดเอาเองว่าผีมันอยู่ในป่าช้าทำไมเรากลัวผีตอนกลางคืนกลางวันทำไมเราไม่กลัวเพราะเราเป็นสัตว์กลางวันนะคนนะตาเราเนี่ยถูกสร้างขึ้นมาให้เห็นรูปในตอนกลางวันกลางคืนไม่เห็นนะนี่พอกลางคืนไม่เห็นนะอะไรทำงานแทนตาใจที่คิดทำงานแทนตาเราก็เลยคิดว่าโอ้ถ้ากลางคืนเนี่ยผีไม่จะหลอกได้ที่จริงเราหลอกตัวเราเองนะกลางวันก็ไม่ใช่ผีมันตายที่ไหนนะกลางวันผีมันก็มีเหมือนกลางคืนอะไรเงี้ยเนี่ยใจมันหลอกตัวเองนะเพราะงั้นเวลาเราภาวนาที่อ่านจิตตนเองเนี่ยไม่ได้ไปทำจิตให้นิ่งๆการอ่านจิตตนเองนะเมื่อตาเห็นรูปเกิดความเปลี่ยนแปลงที่จิตให้มีสติรู้ทันมีความเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างเห็นบางรูปก็มีความสุขเห็นบางรูปมีความทุกข์เห็นรูปจำนวนมากใจเฉยๆอย่างเงี้ยพอมีความสุขมีความทุกข์มีความเฉยๆถ้าเราไม่มีสติราคะโทสะโมหะก็แทรกหรือเป็นกุศลก็เป็นกุศลเล็กน้อยอย่างเราเห็นพระเดินบิณฑบาตเราอยากใส่บาตรเนี้ยใจเราเป็นกุศลนะแล้วเราก็คิดต่อนะโอ้พระองค์นี้ท่าทางเรียบร้อยนะถ้าเราใส่บาตรด้วยเราจะได้บุญเยอะนี่อกุศลเกิดแล้วนะอกุศลเกิดแล้วจะใส่บาตรเนี่ยเพราะอะไรเพราะอยากจะได้บุญนะผิดไหมที่อยากได้บุญไม่ผิดหรอกแต่ถูกน้อยไปหน่อยนะหรือเห็นพระบางองค์ท่าทางไม่เรียบร้อยนะเราเตรียมข้าวจะใส่บาตรไว้แล้วเห็นองค์นี้มานะเรารีบเก็บทำไม่รู้ไม่ชี้อะไรเงี้ยองค์นั้นอาจจะเป็นพระดีก็ได้แต่เรามโนว่านี่พระไม่ดีคิดเอาเองว่านี่ไม่ดีอะไรเงี้ยเห็นไหมใจเราตาเห็นรูปใจเราก็เปลี่ยนแปลงชอบบ้างไม่ชอบบ้างสุขบ้างทุกข์บ้างดีบ้างร้ายบ้างหูได้ยินเสียงก็แบบเดียวกันเพราะหน้าที่เรามีสตินะคอยรู้ทันความเปลี่ยนแปลงของจิตใจตนเองจิตใจจะเปลี่ยนแปลงเมื่อมีผัสสะคือการกระทบอารมณ์ทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจทางใจส่วนมากก็จิตมันไปคิดนะพออย่างคิดเรื่องนี้จิตใจก็เป็นอย่างนี้คิดเรื่องนี้จิตใจเป็นอย่างนี้บางทีคิดเรื่องเดิมนะแต่คนละเวลาใจยังไม่เหมือนกันเลยยกตัวอย่างถ้าเราคิดถึงผีตอนกลางวันกับเราคิดถึงผีตอนกลางคืนเนี้ยนะใจไม่เหมือนกันกลางวันไม่กลัวกลางคืนกลัวนะให้อ่านมันคอยรู้ความเปลี่ยนแปลงของมันอย่างที่มันเป็นนะรู้อย่างที่มันเป็นยากไหมที่เราจะอ่านจิตใจตนเองไม่เห็นจะยากตรงไหนเลยนะหลวงปู่ดูลย์ท่านบอกว่าการปฏิบัตินั้นไม่ยากเฉพาะผู้ไม่ปฏิบัตินะอ่านหนังสือมามากแล้วต่อไปนี้อ่านจิตตนเองให้การปฏิบัติไม่ยากอย่างเวลาเนี้ยนะจิตใจเรามีความสุขรู้ว่ามีความสุขยากไหมจิตใจเรามีความทุกข์รู้ว่ากำลังมีความทุกข์ยากไหมนะไม่เห็นยากเลยแต่ทำไมคนทั่วไปทำไม่ได้พอเขาเห็นรูปที่พอใจจิตใจมีความสุขเขาก็มัวแต่ดูรูปที่เขาพอใจนะเขาได้ยินเสียงอย่างนี้ไม่พอใจอย่างได้ยินเสียงคนมาด่าเราประโยคเดียวหน้าบ้านนะแล้วเราก็จำเอาไว้สัญญามันก็ทำงานทั้งวันเลยเหมือนมันด่าเรา1,000 ครั้งคิด1,000 ครั้งก็เหมือนถูกด่าทุกครั้งอะไรเงี้ยเนี่ยเราอ่านใจตัวเองยากไหมว่าใจกำลังโกรธไม่ยากแต่ทำไมอ่านไม่ได้เพราะไม่อ่านทำไมไม่อ่านตอนนั้นมัวสนใจคนที่มาด่าเรานะสนใจของข้างนอก
สนใจรูปที่มากระทบสนใจเสียงที่มากระทบสนใจกลิ่นที่มากระทบสนใจรสสนใจสิ่งที่มาสัมผัสร่างกายไม่สนใจความรู้สึกของตัวเองเพราะงั้นการดูจิตดูใจไม่ใช่เรื่องยากนะแค่ย้อนมาสังเกตจิตใจตนเองมีตามีหูจมูกลิ้นกายใจเหมือนกับคนอื่นนั่นแหละก็ไม่ต้องแกล้งทำหูหนวกตาบอดนะไม่ต้องทำจิตให้นิ่งๆไม่คิดไม่นึกนะก็ให้จิตมันทำงานไปตามธรรมชาติธรรมดามีตาก็ดูมีหูก็ฟังมีใจก็คิดนะให้มันทำงานไปถ้าตาเห็นรูปเราก็ไม่แทรกแซงจิตว่าจิตต้องเฉยห้ามยินดียินร้ายอะไรไม่ต้องนะตาเห็นรูปแล้วจิตเกิดยินดียินร้ายตรงนี้เกิดสุขเกิดทุกข์เกิดดีเกิดชั่วรู้ทันตรงนี้ไม่ยากที่จะรู้แต่ละเลยที่จะรู้เพราะมัวแต่สนใจของข้างนอกของข้างนอกก็คือรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสนะอันนี้เป็นส่วนของรูปธรรมของข้างนอกอีกอันหนึ่งก็คือความคิดสมมติบัญญัติทั้งหลายอันนี้เกิดในใจทำไมเรียกว่าของนอกนะมันเป็นของที่ถูกรู้ถูกดูนะเป็นของแปลกปลอมเข้ามากระตุ้นให้จิตทำงานคำว่าอย่าส่งจิตออกนอกหลวงปู่ดูลย์ชอบสอนว่าอย่าส่งจิตออกนอกที่จริงท่านไม่ได้สอนแค่นั้นนะอย่าส่งจิตออกนอกนะให้คอยอ่านจิตตนเองนี้พอได้ยินประโยคแล้วจับมาไม่ครบอย่าส่งจิตออกนอกก็มีตาก็ไม่ดูมีหูก็ไม่ฟังมีจมูกไม่ดมกลิ่นมีลิ้นไม่ริมรสมีกายไม่รู้สัมผัสอะไรเงี้ยถ้าไม่สัมผัสอารมณ์แล้วก็บรรลุมรรคผลเร็วนะคนพิการทั้งหลายจะได้เปรียบเราอย่างคนตาบอดใช่ไหมเขาไม่ส่งจิตออกนอกทางตาเขาได้เปรียบเราไหมคนหูหนวกไม่ส่งจิตออกนอกทางหูไม่ส่งไปฟังเสียงเขาได้เปรียบเราไหมไม่ได้เปรียบนะหรือคนเป็นโรคเรื้อนผิวกายไม่รู้สึกอะไรมากระทบมีดบาดยังไม่รู้เลยเงี้ยเขาได้เปรียบเราไหมเขาไม่ได้เปรียบนะในการปฏิบัติคนธรรมดานี่แหละกระทบอารมณ์แล้วนะกระทบแล้วมันมีความรู้สึกเกิดขึ้นมีความเปลี่ยนแปลงในจิตใจเกิดขึ้นมีสติรู้ไปการภาวนาจะไม่ใช่เรื่องยากเพราะไม่ได้ทำอะไรที่ผิดธรรมชาติอย่างที่หลวงพ่อทำผิดช่วงแรกนะยากนะทำจิตไม่ให้คิดนะต้องเข้าสมาธิไปจนมันเลิกคิดอะไรเงี้ยไม่ใช่เรื่องง่ายแต่เสร็จแล้วพอถอยออกมามันก็คิดอีกเพราะฉะนั้นเราเป็นนักปฏิบัตินะกับคนที่ไม่ได้ปฏิบัติเนี่ยไม่ได้มีอะไรต่างกันมากหรอกคนที่ไม่ได้ปฏิบัติเขามีตาเขาก็ดูเขามีหูเขาก็ฟังมีจมูกเขาก็ได้กลิ่นมีลิ้นเขาก็รู้รสมีกายก็รู้สัมผัสมีใจก็คิดนึกเราก็เหมือนเขาไม่ใช่ผู้วิเศษผิดมนุษย์มนานะเพราะงั้นเรามีตาเราก็เห็นรูปนะมีหูเราก็ได้ยินเสียงมีใจเราก็คิดได้แต่พอเห็นรูปได้ยินเสียงได้กลิ่นได้รสได้สัมผัสรู้เรื่องราวที่คิดแล้วเกิดความเปลี่ยนแปลงใดๆขึ้นที่จิตเช่นเกิดสุขเกิดทุกข์เกิดกุศลอกุศลให้รู้ตรงนี้นะถ้าไม่ได้รู้ตรงนี้ก็เรียกว่าไม่ได้อ่านจิตตนเองตอนที่ไม่ได้อ่านจิตตนเองนะจิตไปไหนจิตออกนอกคือไปสนใจในตัวรูปตัวเสียงตัวกลิ่นตัวรสตัวสิ่งที่มาสัมผัสกายสนใจเรื่องราวที่คิดอันนี้เรียกว่าจิตออกนอกนะเพราะงั้นได้ยินคำว่าจิตออกนอกหลวงปู่บอกอย่าส่งจิตออกนอกไม่ใช่แปลว่าห้ามดูห้ามฟังนะห้ามคิดนะไม่ใช่ลูกศิษย์หลวงปู่ก็มีนะไปได้ยินประโยคนี้แล้วก็เข้าใจผิดนะแล้วไม่ได้ไปเรียนส่งกันบ้านหลวงปู่นะหลวงปู่ไม่ได้แก้ให้ก็ไปจำว่าไม่ส่งจิตออกนอกรวมทั้งไม่คิดด้วยนะเอาไปนั่งสอนกันนะเปิดสำนักสอนเลยว่าเวลาความคิดเกิดนะปัดทิ้งไปเลยความคิดเกิดว่าปัดทิ้งไปเลยนะใจจะได้ว่างๆเนี่ยเข้าถึงสุญญตาเข้าถึงนิพพานนะใจว่างๆนิพพานไม่ได้ด้วยเข้าได้ด้วยวิธีนี้นะไม่ได้เข้าไปเห็นนิพพานได้ด้วยวิธีนี้
นิพพานเราเห็นนะเมื่อปัญญามันแก่รอบนะรู้ความจริงของรูปธรรมนามธรรมเรียกว่ารู้แจ้งแทงตลอดอริยสัจจิตก็ปล่อยวางหมดความยึดถือในรูปนามขันธ์ห้าตรงนั้นจิตมันถึงจะสัมผัสพระนิพพานถ้าจิตมันยังติดอยู่ในรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ติดอยู่ในตาหูจมูกลิ้นกายใจแล้วก็เพลินในการรับรู้ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจตรงนี้ไม่เห็นนิพพานหรอกมันหลงอยู่ตาหูจมูกลิ้นกายใจนี่อายตนะภายในรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์นี่อายตนะภายนอกนะความรับรู้ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจนี่คือวิญญาณทางอายตนะทั้งหกมีอายตนะภายในหกภายนอกหกวิญญาณคือความรับรู้อีก6รวมแล้ว18อันนี้เรียกว่าธาตุ18นะถ้าเราได้ยินใครเขาพูดเรื่องธาตุ18นะอย่าไปนึกถึงว่านี่ธาตุทองเหลืองนี่ทองแดงนี่ทองคำอะไรนะไม่ใช่ธาตุ18เนี่ยก็คืออายตนะภายใน6ภายนอก6วิญญาณคือความรับรู้อีก6ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจเนี่ยเราเฝ้ารู้เฝ้าดูนะเห็นทุกอย่างมันมาแล้วก็ไปมาแล้วก็ไปอย่างหลวงพ่อเป็นคนขี้โมโหพอหลวงปู่บอกว่าให้ไปดูจิตตนเองให้ไปอ่านจิตนะเราก็มานั่งดูพอตาหูจมูกลิ้นกายใจกระทบอารมณ์แล้วมันหงุดหงิดเห็นอันนี้ก็หงุดหงิดได้ยินอันนี้ก็รำคาญอะไรเงี้ยเพราะนิสัยมันขี้โมโหโทสะเยอะนะพื้นเดิมของหลวงพ่อพวกโทสะนะฟังวิธีพูดของหลวงพ่อก็ควรจะรู้พวกโทสะเนี่ยพูดแบบนี้แหละนะไม่มาพูดเนิบๆนะสาธุชนทั้งหลายอะไรเงี้ยไม่มีนะประเภทชนเลยไม่เสียเวลาเพราะงั้นเวลาหลวงพ่อภาวนานะถ้าหลวงปู่แก้ให้ไม่ให้ไปอยู่ทำจิตให้ว่างๆนิ่งๆวิธีปฏิบัติก็คือเมื่อตาเห็นรูปจิตมันหงุดหงิดขึ้นมารู้ทันพอรู้ทันแล้วความหงุดหงิดก็ดับไปแล้วเห็นนะความหงุดหงิดไม่ใช่จิตเป็นสิ่งที่จิตไปรู้เข้าไม่ใช่จิตหรอกถ้าเรารู้ไม่ทันมันก็ครอบงำจิตมันก็กลายเป็นเราโกรธถ้ารู้เท่าทันมันก็เห็นว่าความหงุดหงิดกับจิตเป็นคนละอันกันนะมันก็จะรู้เลยความหงุดหงิดไม่ใช่เรานี่ภาวนาช่วงแรกยังนึกว่าจิตเป็นเราอยู่นะค่อยดูเรื่อยๆไปแล้วก็เห็นจิตทุกชนิดมันเกิดแล้วดับถึงวันหนึ่งเราก็จะรู้นะจิตเองก็ไม่ใช่เรามันเป็นอะไรมันเป็นของไม่เที่ยงจิตทุกชนิดเกิดแล้วดับจิตผู้รู้เกิดแล้วก็ดับนะไม่ใช่รักษาไว้นะจิตผู้รู้เกิดแล้วก็ดับจิตผู้หลงไปทางตาหูจมูกลิ้นกายใจเกิดแล้วก็ดับเนี่ยเฝ้ารู้เฝ้าดูอย่างนี้เรื่อยๆสุดท้ายมันก็จะเข้าใจว่าจิตเองก็ตกอยู่ใต้ไตรลักษณ์ไม่ใช่คนไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่เราไม่ใช่เขาเพราะงั้นการภาวนานะอย่ามัวแต่ไปบังคับจิตให้นิ่งร้อยละร้อยของนักปฏิบัตินะตอนไหนไม่ได้คิดจะปฏิบัติก็หลงเหมือนคนทั่วโลกเขาหลงกันนะแต่พอถึงเวลาปฏิบัติก็นั่งบังคับตัวเองบังคับกายบังคับใจตัวเองนะทำไงจิตจะนิ่งบังคับไอ้นี่ไม่ถูกนะไม่ใช่หลักของการปฏิบัติที่แท้จริงการบังคับจิตเนี่ยนะอย่าว่าแต่จะทำวิปัสสนาเลยทำสมถะยังไม่สำเร็จเลยเวลาเราจะทำจิตให้สงบนะให้น้อมจิตไปอยู่ในอารมณ์ที่มีความสุขนะไม่ใช่บังคับจิตให้สงบจิตเหมือนวัวดุนะเราจะให้มันไม่ดุกับเราพามันไปกินหญ้าอ่อนๆฝนเพิ่งตกหญ้างอกใหม่ๆนะต้นไม่สูงนักนะวัวตัวนี้ก็กินหญ้าเพลินวัวไม่ดุนะเนี่ยวัวก็เพลินในการกินหญ้ามีความสุขเวลาเราภาวนานะเราก็พาวัวคือจิตของเราเนี่ยไปกินอาหารที่มันชอบ
มันชอบกินพุทโธก็ให้มันกินพุทโธมันชอบกินลมหายใจก็ให้มันกินลมหายใจไปเอาอารมณ์ที่ชอบที่จิตมันชอบมาล่อมันจิตก็จะสงบแต่ที่พวกเราทำแล้วมันไม่ยอมสงบเพราะอะไรเราก็อยู่ๆเราก็ไปหาหญ้ามาฟ่อนหนึ่งวัวยืนอยู่ก็จับมันกดหัวกินเข้าไปกินเข้าไปวัวก็หงุดหงิดสิวัวไม่สงบที่พวกเราภาวนาแล้วไม่ยอมสงบนะเพราะเราไปบังคับจิตบังคับจิตให้กินหญ้าพุทโธสิอย่าลืมพุทโธนะพุทโธพุทโธไว้นะมึงอย่าลืมนะอะไรเงี้ยมันไม่สงบหรอกไอ้วัวตัวนี้มันจะถีบเอานะหลวงพ่อเพิ่งรู้ว่าวัวมันถีบได้ตอนเป็นนักศึกษาออกไปภาคอีสานตอนนั้นหลัง14 ตุลาไปทำงานเผยแพร่ประชาธิปไตยเห็นเขาเอาวัวขึ้นรถปิกอัพมีวัวตัวหนึ่งมันไม่อยากขึ้นมันอาจจะฉลาดนะรู้ว่าเขาจะเอาไปขายแล้วขายส่วนใหญ่ก็เอาไปขายโรงฆ่าสัตว์มันไม่ยอมเจ้าของก็ไปดันก้นมันนะมัน2 ขาหน้ามันขึ้นไปอยู่บนรถแล้วเท้าหลังอยู่ข้างล่างนะเจ้าของไปดันนะมันถีบตีนคู่เลยนะโป้งอย่างนี้นะคนนะกลิ้งหลุนเลยนะเนี่ยเพราะว่าไปบังคับวัวมันเลยถีบเอาถ้าเราจะทำจิตให้สงบแล้วเราไปบังคับจิตนะไม่สงบนะไม่ถูกมันถีบเอาก็บุญละถูกมันถีบเอาก็มีเหมือนกันนะบังคับมากๆจิตคลุ้มคลั่งไปเลยนะเพี้ยนไปเลยบ้าไปเลยนะเพราะงั้นเวลาจะทำจิตให้สงบมันต้องรู้จักหลอกล่อให้จิตอยู่ในอารมณ์ที่มีความสุขเดี๋ยวมันสงบเองนี่คนปฏิบัตินั้นทำไม่เป็นก็จะบังคับจิตให้สงบยังไงมันก็ไม่สงบนะเพราะฉะนั้นจับหลักให้แม่นเวลาต้องการทำความสงบเนี่ยน้อมจิตอยู่ในอารมณ์อันเดียวที่มีความสุขไปนี่พอจิตสงบพักผ่อนมีเรี่ยวมีแรงแล้วอย่ามัวเพลินอยู่ตรงนี้นะเราก็ต้องเอาจิตมาพัฒนาขึ้นไปอีกทีแรกเราเอาอารมณ์เป็นหลักให้จิตมาอยู่กับอารมณ์ที่ถูกใจนี่เราจะพัฒนาสมาธิที่สูงขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งคือสมาธิชนิดตั้งมั่นเราใช้จิตเป็นตัวหลักเวลาจิตเราไปอยู่กับอารมณ์นี้เรารู้ทันจิตเราหนีไปจากอารมณ์กรรมฐานเรารู้ทันอย่างเราหายใจเข้าพูดหายใจออกโทเงี้ยจิตจมลงไปอยู่ในลมหายใจรู้ทันจิตหนีไปคิดรู้ทันเห็นไหมเราใช้จิตเป็นตัวหลักในการรู้นะไม่ใช่เอาอารมณ์มาเป็นตัวหลักถ้าต้องการให้จิตสงบเราใช้อารมณ์เป็นตัวหลักน้อมจิตไปอยู่ที่อารมณ์ถ้าต้องการให้จิตตั้งมั่นเราใช้จิตเป็นตัวหลักรู้ทันจิตที่มันเคลื่อนไหวไปเคลื่อนไปเพ่งอารมณ์ก็รู้หนีไปจากอารมณ์ก็รู้ฝึกอย่างนี้ไปนะแล้วจิตจะตั้งมั่นเด่นดวงขึ้นมาถ้าจิตมันตั้งมั่นเด่นดวงเราก็มีงานขั้นต่อไปของเรานะคือการเจริญปัญญาเราไม่ได้ฝึกจิตให้ตั้งมั่นเพื่อจะตั้งมั่นแต่เราฝึกจิตให้ตั้งมั่นเพื่อเอาไปเจริญปัญญาเมื่อก่อนมีครูบาอาจารย์องค์หนึ่งนะท่านเปรียบเทียบบอกโอ้ยลูกศิษย์ท่านนะไม่เอาไหนเลยมันเหมือนคนนะเอาน้ำใส่ถาดแล้วก็ไปใส่ช่องฟรีซพอเป็นน้ำแข็งนะก็เอาออกมาข้างนอกแล้วมาวางไว้ให้ละลาย พอละลายแล้วเอาไปใส่ช่องฟรีซอีกท่านบอกเนี่ยพวกโง่พอได้น้ำแข็งมาก็ต้องเอามาใช้สิไม่ใช่เอามาละลายแล้วก็ไปทำน้ำแข็งอีกนะบอกเวลาฝึกจิตมีสมาธิตั้งมั่นแล้วเนี่ยแล้วก็ปล่อย ปล่อยจนมันเสื่อมไปนั่นโง่นะก็ต้องเอามาใช้งานมาเจริญปัญญาวิธีเจริญปัญญานะอย่างที่หลวงปู่ดูลสอนหลวงพ่อคืออ่านจิตตนเองตาหูจมูกลิ้นกายใจกระทบอารมณ์นะเราก็อ่านไปทีละช็อตทีละช็อตทำได้เพราะอะไรจิตเราตั้งมั่นหลวงปู่ไม่มาสอนหลวงพ่อให้พุทโธเลยนะไม่สอนหลวงพ่อให้ทำสมถะเพราะหลวงพ่อทำมาก่อนที่จะเจอหลวงปู่งั้นพอเจอหลวงปู่ท่านให้อ่านจิตตนเองเลยพวกเราสมาธิไม่ค่อยพอนะสมาธิไม่ค่อยมี
เพราะฉะนั้นอย่าทิ้งกันทำในรูปแบบต้องทำสมถะนะต้องทำทุกวันแบ่งเวลาไว้เลยแล้วในแต่ละวันนะมีเวลาช่องว่างเมื่อไหร่5 นาที10 นาทีก็อย่าทิ้งนะมาน้อมจิตมาอยู่ในอารมณ์กรรมฐานของเราไปเรื่อยๆเก็บเล็กเก็บน้อยไปตกตอนค่ำตอนเย็นอะไรเนี้ยก่อนจะง่วงก็รีบทำปฏิบัติในรูปแบบไว้ถ้าใจมันยังฟุ้งอยู่ก็ทำความสงบไปน้อมจิตไปอยู่ในอารมณ์มันเดียวแต่ต้องน้อมจิตไปนะชวนมันไปคล้ายๆจูงวัวไปนะให้มันไปกินหญ้าพามันไปกินหญ้าสวยๆไม่ใช่ไปบังคับถ้าบังคับก็จะถูกมันวัวมันถีบเอานะเนี่ยทำในรูปแบบนะวันไหนฟุ้งซ่านทำความสงบวันไหนสงบแล้วทำใจให้ตั้งมั่นฝึกให้ตั้งมั่นนะเปลี่ยนจากสงบมาเป็นตั้งมั่นนะมีจิตเป็นตัวหลักแล้วเกิดวันนี้จิตเราดีตั้งมั่นเด่นดวงอยู่แล้วถึงเวลาในรูปแบบเราเจริญปัญญาเลยให้การทำในรูปแบบนะทำความสงบก็ได้ทำความตั้งมั่นก็ได้นะเจริญปัญญาไปเลยก็ได้แล้วแต่ว่ากำลังของเรามีแค่ไหนนะแต่ต้องทำนะทุกวันถ้าไม่ทำจิตจะไม่มีกำลังหรอกนะมันก็จะฟุ้งแล้วพอมากระทบอารมณ์ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจกันในชีวิตประจำวันเนี่ยปฏิบัติไม่ได้จริงบางคนบอกว่าหนูไม่ทำในรูปแบบนะแต่หนูเจริญสติในชีวิตประจำวันได้ไหมได้อย่างที่ได้แหละไม่ได้มีพละกำลังอะไรที่จะภาวนาหรอกนะงั้นต้องทำนะในรูปแบบถ้าไม่งั้นใจจะไม่มีพลังวันนี้เทศให้ฟังเท่านี้นะเบอร์ 5ทำในรูปแบบทุกวันไม่เคยขาดไม่ต่ำกว่า2 ชั่วโมงในชีวิตประจำวันเริ่มมีสติรู้ทันจิตมากขึ้นฝึกคณิกะสมาธิบางทีจิตทรงสมาธิได้อยู่ช่วงหนึ่งไม่เคยเข้าถึงฌานเข้าใจว่าถ้าได้ฌานจะเข้าใจธรรมะได้ลึกกว่าขอคำชี้แนะว่าฝึกไปในทางฌานได้หรือไม่ครับอย่าเดินเสียเวลาเลยนะชีวิตเรามีจำกัดคนที่เขาเล่นฌานได้นั้นเขาทำมาหลายภพหลายชาตินะงั้นเวลาที่จำกัดเนี่ยเอามาทำสิ่งที่มีสาระคณิกะสมาธิแหละดีพระอรหันต์ส่วนใหญ่นะท่านก็ใช้แค่คณิกะสมาธินะพระอรหันต์ที่ทรงฌานนะมีส่วนหนึ่งเท่านั้นเองหมายถึงทรงฌานก่อนจะเป็นโสดานะเพราะเราไม่ต้องไปมุ่งทางนั้นหรอกมีสติอ่านความเปลี่ยนแปลงของตัวเองไปที่หลวงพ่อเรียกเบอร์ 5ก่อนนะเพราะภาวนาดีนะจิตมีสมาธิดีความสุขผุดขึ้นเป็นระยะนะโดยที่ไม่ต้องทำอะไรเมื่อจิตมีสมาธิอย่างนี้แล้วเนี่ยออกมากระทบอารมณ์แล้วอ่านจิตตนเองไปได้เลยนะมันเดินแบบที่หลวงพ่อเดินเลยเนี่ยเบอร์ 1นั่งสมาธิทุกวันพยายามรู้สึกตัวระหว่างวันและขณะออกกำลังกายดูคลิปหลวงพ่อแล้วมีความเข้าใจมากขึ้นเรื่อยๆขณะนั่งสมาธิหลงแล้วรู้บางครั้งรู้สึกเหมือนนั่งหายใจอยู่ในร่างกายตนเองบางครั้งรู้สึกว่าร่างกายว่างเปล่าบางครั้งเผลอวูบเงียบไปพักใหญ่แล้วจึงรู้สึกตัวที่เข้าใจและปฏิบัติอยู่นี้ถูกต้องไหมคะเข้าใจถูกต้องทำอีกนะตอนนี้จิตไม่ตั้งมั่นไม่ถึงฐานดูออกไหมจิตมันยังกระจายออกข้างนอกนะรู้สึกไหมตรงนี้ถ้าเห็นนะไม่เป็นไรนะถ้าไม่เห็นตรงนี้ต้องปรับกันใหม่นะเราภาวนาต้องพยายามให้จิตเราตั้งมั่นนะฝึกให้จิตมันตั้งมั่นแต่ไม่ใช่เพ่งให้นิ่งๆเอาไว้จิตไหลแล้วรู้มันตั้งเอง
จะตั้งพอดีจงใจให้ตั้งเนี้ยมักจะตึงเกินไปดีนะไปทำอีกไปเบอร์สองไม่ได้เดินทางสายกลางตลอดเวลาเดี๋ยวตึงเดี๋ยวหย่อนความทุกข์หายไปเยอะมากเห็นอนัตตาเป็นหลักขอคำชี้แนะในการปฏิบัติต่อครับไอ้ที่เดี๋ยวตึงเดี๋ยวหย่อนนั่นแหละทางสายกลางนะอย่านึกว่าทางสายกลางเนี่ยจิตต้องนิ่งตรงกลางเป๊ะๆนะคนที่เดินตรงอ่ะเห็นไหมขาซ้ายมันก็เบี้ยวซ้ายขาขวามันก็เบี้ยวขวาเดี๋ยวก็เอียงซ้ายเดี๋ยวก็เอียงขวาไปแต่รวมภาพรวมมันตรงงั้นเวลาเราภาวนานะเดี๋ยวจิตก็ตึงไปเดี๋ยวจิตก็หย่อนไปเป็นเรื่องปกตินะแต่การที่มีสติตามรู้ตามเห็นไปนั่นแหละมันจะเข้าทางสายกลางที่ทำอยู่ถูกนะแต่สิ่งที่ต้องปรับนิดนึงคือยังเคยชินที่ไปรวบจิตเข้ามาให้นิ่งๆรู้สึกเปล่าตรงเนี้ยที่ผิดคือตรงนี้แหละนะไปรวบจิตเข้ามาอย่าไปรวบมันเข้ามามันไม่ใช่ของน่ารวบมาหรอกเราเรียนรู้มันเพื่ออะไรเพื่อวันหนึ่งจะทิ้งมันนะตรงนี้หลงรู้ไหมเนี่ยแค่นี้พอละหลงแล้วรู้นะฝึกไปเบอร์หนึ่งอย่าทำจิตให้มันลอยอย่างนั้นนะเบอร์หนึ่งลืมตาสิรู้สึกไหมเมื่อกี้ทำจิตให้มันลอยอย่างเงี้ยรู้สึกตัวไว้การปฏิบัติไม่ใช่ไปแต่งจิตอันนั้นแต่งจิตนะแต่งจิตให้มันลอยไปให้รู้สึกเอาไว้เบอร์สองดีแล้วนะค่อยๆดูไปเบอร์สามในรูปแบบสวดมนต์นั่งสมาธิเดินจงกรมระหว่างวันดูร่างกายเคลื่อนไหวสลับดูจิตช่วงนี้จิตมีกำลังเห็นจิตเผลอไปคิดได้เองจิตเป็นกลางมากขึ้นเห็นโลกมีแต่ทุกข์สุขก็ชั่วคราวไม่มีสาระนั่งสมาธิเห็นร่างกายหายใจจนลมหายใจหยุดจิตตามรู้ตามดูเคยภาวนาพุทโธระหว่างวันจนเห็นจิตเผลอไปคิดบ่อยไม่แน่ใจว่านั่งสมาธิกับภาวนาพุทโธเลือกแบบไหนดีคะถนัดแบบไหนเอาแบบนั้นตัวสำคัญคือรู้ทันจิตตัวเองได้ก็โอเคแล้วล่ะแต่จิตมันยังติดสุขนะมันไม่ใช่ว่าไม่เอาสุขนะมันยังชอบอยู่เหมือนกันนะรู้อย่างที่มันเป็นรู้ไปเรื่อยๆอย่าไปทำจิตนิ่งๆอย่างนี้รู้สึกไหมจิตตรงนี้ไม่เป็นธรรมชาติอย่าไปประคองให้มันนิ่งมันกระทบอารมณ์แล้วมันสะเทือนกระทบแล้วสะเทือนนี่มันรู้ความเคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงของมันนะอย่าประคองให้นิ่งมีประคองอยู่นิดนึงดีนะที่ภาวนาอยู่นะที่หลวงพ่อสอนนะไม่ใช่ว่าทำไม่ดีนะทำได้ดีอยู่หรอกจะได้ต่อยอดไปเบอร์สี่ภาวนาโดยรู้สึกว่าร่างกายนี้หายใจเข้าออกอยู่ภาวนาแล้วเหมือนอยู่ที่เดิมไม่ก้าวหน้าที่ภาวนาอยู่นี้ถูกต้องหรือไม่คะไม่ต้องก้าวหน้าหรอกนะอยู่กับปัจจุบันเนี้ยดีก็รู้ชั่วก็รู้สุขก็รู้ทุกข์ก็รู้ไปนะตรงเนี้ยเราแทรกแซงจิตดูออกไหมเราไปทำจิตให้มันนิ่งๆผิดธรรมดาไปนิดหนึ่งคนธรรมดาเราจะไม่ใช่จิตอย่างนี้หรอกจิตของคนธรรมดามันจะเคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงได้อย่าน้อมเข้าให้มันเป็นนิ่งๆอยู่นะกระทั่งการทำสมถะบางคนคิดว่าสมถะต้องน้อมจิตให้นิ่งไม่ต้องนะ
ถ้าเราชำนาญจริงนะวางจิตคืออย่าไปยุ่งกับมันอย่าไปแทรกแซงอย่าไปบังคับมันนะจิตก็สงบอย่างรวดเร็วเลยถ้าบังคับมันไม่สงบง่ายแต่ว่าตัวเนี้ยรู้สึกไหมเราแทรกแซงจิตแล้วนะอย่าไปแทรกแซงมันรู้มันอย่างที่มันเป็นยิ้มหวานสิยิ่งภาวนาแล้วเครียดไม่ได้นะรู้สึกไหมรอยยิ้มของเราตรงนี้ไม่เหมือนรอยยิ้มตามธรรมชาติใจเราไม่ได้ยิ้มด้วยเท่าไหร่นะตรงนี้ดีนะตรงนี้ธรรมดาจะทำความสงบก็ทำด้วยจิตธรรมดาจะเดินปัญญาก็เดินด้วยจิตธรรมดาเบอร์ 6เบอร์ 6เดือนที่ผ่านมาเริ่มมีเรียนช่วงเย็นต้องกลับบ้านดึกเหนื่อยมากขึ้นกว่าปกติแต่ในทางกลับกันมีความตั้งมั่นมีกำลังในการภาวนานอกรูปแบบเพิ่มมากขึ้นเช่นการดูสภาวะในเวลาเดินทางกราบขอคำแนะนำเพิ่มเติมครับอยู่กับโลกก็ต้องอย่างนั้นแหละนะเก็บเล็กเก็บน้อยไปตอนหลวงพ่อทำงานนะช่วงแรกๆไม่ได้ขับรถหรอกเป็นข้าราชการไม่มีเงินไม่ได้คอร์รัปชันอะไรนั่งรถเมล์ก็เป็นคำให้กำลังใจจริงๆคือยืนบนรถเมล์ภาวนานะยืนไปก็ภาวนาไปเพราะฉะนั้นภาวนาปฏิบัติเนี่ยเราทำได้ตรงไหนเราก็ทำได้แต่ถ้าขับรถเองเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะขับรถเองอย่าไปภาวนาให้จิตรวมนะเดี๋ยวพอจิตถอยออกมาถึงพรหมโลกถึงยมโลกไปแล้ว รู้สึกไหมใช้ได้อยู่ไปทำเอานะเป็นฆราวาสมีหน้าที่การงานเราภาวนาประคับประคองตัวเองให้อยู่ในรูในทางไม่ผิดศีลผิดธรรมมีเวลาเมื่อไหร่ก็ภาวนาเดี๋ยวมันก็ค่อยๆดีขึ้นเบอร์ 7ทำสมาธิตอนเช้า30 นาทีบางวัน1 ชั่วโมงหายใจเข้าพุทออกโทสวดมนต์ทำวัดเช้าสมาทานศีลเช้าและก่อนนอนระหว่างวันมีหลงบ้างถ้ารู้สึกตัวก็จะกำหนดลมหายใจบ้างเป็นระยะดูแลคุณแม่อายุ81 ปีมีทะเลาะกันอยู่บ่อยๆควรทำตัวอย่างไร ที่จะให้มีสติไม่ตวาดแม่คะไปหาน้ำมนต์มาอมไว้ นะมีนิทานนะผู้หญิงคนหนึ่งเขาไปปรึกษาพระว่าทำไมสามีเบื่อสามีไม่อยากกลับบ้านนะพระท่านบอกว่าต้องทำเสน่ห์อะไรอย่างเงี้ยเอาน้ำมนต์นี้ไปนะพอสามีเข้าบ้านนะอมน้ำมนต์เลยนะปกติพอเห็นหน้าสามีแล้วด่าแหลกเลยวันนั้นอมน้ำมนต์อยู่แก้มตุยสามีทีแรกก็กลัวเหมือนกันนะมันมาไม้ไหนเนี่ยเจอแล้วมายิ้มแก้มตุยอยู่นะเนี่ยตอนหลังเปลี่ยนแปลงได้จิตตรงนี้ยังไม่ธรรมดายังไม่ค่อยมีแรงนะรู้สึกไหมจิตมันยังไม่มีแรงนะทำในรูปแบบอีกทำไปเรื่อยๆสะสมนะให้จิตมันมีกำลังเบอร์ 7จิตมันยังระทดระทวยไม่ค่อยมีแรงนะตอนเลี้ยงคุณแม่ดูแลคุณแม่ทำใจใหม่โอ้เป็นบุญของเรานะจะมีสักกี่คนที่ได้ดูแลพ่อแม่ได้ดูแลพระอรหันต์ทั้งวันได้ทำใจอย่างนี้นะว่าเป็นบุญของเราแท้ๆเลยเรามีโอกาสดูแลพระอรหันต์ทั้งวันเลยนะคือเปลี่ยนจากจิตอกุศลให้มันเป็นจิตที่เป็นกุศลซะแล้วขณะที่ดูแลแม่นะเราภาวนาได้ตลอดนะไม่ได้เสียเวลาบางทีรำคาญรู้ว่ารำคาญนะบางวันเขาหลับไปแล้วสบายใจหลับซะได้สบายยิ้มหวานเลยนะรู้ทัน
นะรู้ว่าตอนนี้สบายใจเห็นไหมจิตใจเราเดี๋ยวก็สุขเดี๋ยวก็ทุกข์เนี่ยเรียนมันไปนะแล้วมีเวลาว่างๆอย่างตอนคุณแม่หลับนั้นก็ทำความสงบเข้ามาเป็นระยะไม่ใช่พอคุณแม่หลับมีเวลาว่างก็นั่งเสียใจเวรกรรมอะไรของเราต้องมาดูแลนะอะไรเงี้ยคือทำจิตให้เป็นกุศลนะแล้วใช้เวลามาภาวนาทำในรูปแบบไปเวลาที่ว่างๆอะไรเงี้ยมีคนไม่มากหรอกนะที่มีโอกาสดูแลพ่อแม่ขนาดนี้เบอร์ 8เบอร์ 8ในรูปแบบนั่งสมาธิวันละ3 ครั้งช่วงเวลาก่อนนอนระหว่างกลางคืนที่ตื่นและตอนเช้าครั้งละ 30-60 นาทีทุกวันในชีวิตประจำวันรู้สึกตัวได้เวลามีความโกรธขอคำสั่งสอนสิ่งที่ต้องแก้ไขให้ถูกทางค่ะ เก่งนะที่รู้ว่าตัวเองขี้โมโหมันพร้อมจะโกรธเวลาเรากระทบอารมณ์เราจะมัวแต่ดูก็แต่ข้างนอกนะกระทบอารมณ์แล้วใจเราโกรธขึ้นมารู้สึกที่นี่ก่อนที่จะพูดอะไรออกไปให้อ่านใจซะก่อนนะฝึกอย่างนี้ฝึกให้มันเคยชินเราขี้โมโหกระทบอารมณ์ปุ๊บใจมันโกรธให้อ่านใจตัวเองก่อนให้ดูลงไปใจมันกำลังโกรธนะอะไรเงี้ยหายโกรธแล้วค่อยพูดนะเราจะมีความสุขมากขึ้นนะเราทำงานบางทีมันก็เหนื่อยมันเหนื่อยใครเหนื่อยร่างกายเหนื่อยใจไม่ได้ทำงานด้วยนะร่างกายเป็นคนทำงานแล้วก็เห็นร่างกายมันทำงานไปใจมันเบื่อรู้ว่าใจมันเบื่อใจไม่ได้ทำงานแต่ใจมันแอบเบื่อร่างกายเป็นคนทำงานร่างกายไม่เบื่อไอ้ที่เบื่อมันอยู่ที่ใจเนี่ยแยกกายกับใจออกจากกันแล้วเวลาเราทำงานต้องดูแลอะไรต่ออะไรมากมายนะเนี่ยรู้ทันตัวเองนะรู้ทันความเปลี่ยนแปลงที่ใจของเราเนี่ยรู้บ่อยๆแล้วใจมันจะค่อยสบายสว่างสบายขึ้นก็ดีนะที่ฝึกอยู่ไปทำต่อไปกลับมาเบอร์ 5นิดหนึ่งเบอร์ 5ถอยจิตออกมาซิออกจากตรงนี้ถอยออกมานะออกมาอยู่กับโลกข้างนอกนี่สิชำนาญในการเข้าอย่างเดียวยังไม่พอนะชำนาญในการทรงอยู่ก็ไม่พอต้องชำนาญในการออกด้วยจุดที่เจริญปัญญาอยู่ตรงจุดนี้นะถ้าลึกเข้าไปอย่างตะกี้ตรงนั้นมันไม่ได้เจริญปัญญาหรอกเห็นไหมตรงเนี้ยจิตมันเปลี่ยนแปลงจิตมันเบิกบานขึ้นมาได้นะถ้าเข้าไปล็อกอยู่ข้างในมันลึกเกินไปตรงนั้นมันไม่เดินปัญญาวันนี้เทศให้ฟังเท่านี้นะ